อยากบอกกับตัวเองว่าสู้ๆครับแล้วก็อันนี้แค่เพิ่งเริ่มต้นประมาณนี้ฮะเพิ่งเริ่มแบบจริงจังแล้วกันพี่แต่ว่าเริ่มมานานแล้วใช่แต่ว่าจริงจังที่แบบผมแบบใส่100%ตอนเพิ่งไม่กี่เดือนไม่กี่ปีโทษทีครับใช่ก็เลยอยากให้ตัวเองสู้ๆแล้วก็อย่าท้อประมาณนี้สวัสดีครับผมเจ้าขุนครับจาก Sony Music Thailand ครับช่วงนี้เหรอครับก็เป็นวัยที่เพิ่งเริ่มทำงานแบบเต็มตัวแล้วกันพี่ที่แบบเรียกว่าอะไรไม่ใช่เด็กแล้วแต่ก็ยังไม่ใช่ผู้ใหญ่กำลังจะผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้ครับก็พยายามค้นหาตัวเองอยู่เรื่อยๆครับน่าจะยังไม่เจอ 100% แต่ก็เริ่มเจอชัดมากขึ้นครับเหมือนเห็นปลายทางแบบชัดขึ้นอะไรประมาณนี้ครับใช่แต่ว่าแบบคุยกับเจ้านายอยู่เลยว่าเวลาไปเล่นกับเพื่อนหรือเล่นกับน้องๆที่แบบยิมหรือฟิตเนสหรือร้านแบบเรียนพิเศษหรืออะไรแบบนี้แล้วเขาก็จะแบบโหแบบเรียกเราพี่แล้วหรือแบบคิดว่าเราโตมากแล้วซึ่งเรายังไม่ชินเลยอะไรประมาณนี้พี่ใช่ก็ยังช็อกนิดนึงอยู่ครับเพราะเหมือนแบบยังรู้สึกว่ายังเป็นเด็กจิ๋วอยู่เลยอะไรประมาณนี้แต่จริงๆทุกวันนี้ผมก็รู้สึกว่ามันเริ่มค่อยๆเสียความเป็นเด็กมากขึ้นเรื่อยๆด้วยชีวิตด้วยอะไรที่ผ่านมาด้วยจริงๆเป็นคนขี้เขินขี้อายพี่อาจจะดูไม่เขินอายแต่ว่าแบบถ้าแบบนอกแบบกล้องหรืออะไรแบบนี้ผมก็จะเป็นคนไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ชิลๆอยู่แต่กับเพื่อนที่แบบไม่เรียกว่าอะไรแวดวงเล็กนิดเดียวพี่ครอบครัวแล้วก็เพื่อนนิดเดียวญาติอะไรนิดเดียวแต่ว่าในกล้องจะสนุกสนานอีกคาแรคเตอร์หนึ่งมันจะมี2โหมดอะพี่ซึ่งเพื่อนที่รู้จักจริงๆหรือพ่อแม่หรืออะไรมันจะรู้ว่าอ๋อไอ้คุณมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วอะไรประมาณนี้ใช่แต่ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่ามันยังไงแต่ว่ามันจะมี2โหมดอะพี่ใช่ผมพยายามไม่มองว่ามันเป็นท้าทายมากกว่าพี่ผมมองว่ามันเป็นแบบสนุกอะผมเลยไม่คิดว่าอะไรท้าทายเลยใช่แต่ว่าแบบพยายามมั่นใจไว้ถ้ารู้สึกว่าท้อหรือแบบรู้สึกว่ามัน challenge เกินไปผมก็จะพยายามเปลี่ยนทัศนคติแล้วมองว่าอันนี้มันเป็นแบบเรื่องสนุกหรือมันเราต้องทุกคนต้องผ่านอะไรประมาณนี้มากกว่าใช่พี่พยายาม keep mindset นี้ไว้กลัวแบบอะไรใหม่ๆอะไรประมาณนี้แบบเราจะทำได้ไหมหรือแบบมันหนักมากเลยเราจะทำยังไงดีให้มันสำเร็จอะไรประมาณนี้แต่ก็เรียกว่าอะไรไฟอะพี่ไม่ยอมแพ้ใช่พี่สู้อะไรประมาณนี้มากกว่าแต่กลัวไหมก็กลัวพี่แต่ก็ต้องมันก็ต้องทำวัยเด็กก็เติบโตต่อหน้ากล้องเลยพี่ผมว่าทุกคนก็น่าจะเห็นใช่ก็แล้วก็เหมือนมีไปเรียนที่ต่างประเทศด้วยครับที่อังกฤษก็ช่วงนั้นก็จะอีกแนวหนึ่งเพราะมันไม่ได้มีกล้องไม่ได้มีอะไรมาก็จะอีกคาแรคเตอร์หนึ่งแล้วก็ที่ไทยก็ทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่แล้วว่าโตมายังไงอะไรยังไงเพราะว่าเหมือนทำอะไรนิดหน่อยก็ดราม่าแล้วอะไรประมาณนี้ก็ต้องพยายามใช่ครับเสียความเป็นส่วนตัวอันนั้นน่าจะเสียตั้งแต่เกิดแล้วพี่เหมือนแบบพอออกมาจากห้องคลอดก็เหมือนมีนักข่าวประมาณ20-30 คนแล้วใช่ก็เหมือนผมไม่ได้เลือกแต่ผมก็พยายามปรับตัวกับมันอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เหมือนได้โชคดีขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ได้ไปเรียนต่างประเทศก็ได้ไปใช้ชีวิตที่แบบเป็นตัวเองมากๆที่นู่นแล้วเวลากลับมาไทยก็เหมือนปรับโหมดทำงานอะไรประมาณนี้แต่ก็ไม่เสียดายพี่เพราะว่ามันเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็มีข้อดีด้วยครับอะไรประมาณนี้ใช่พี่ชิวๆแล้วก็พ่อดุมากแล้วก็แม่ก็แม่จริงๆก็ดุครับแต่ว่าดุแบบจิกแบบอะไรเล็กๆน้อยๆแต่พ่อค่อนข้างดุแต่ว่าดุในเชิงแบบวินัยอะไรแบบนี้ครับพี่การทำงานแต่ว่าอย่างอื่นปล่อยฟรีเลย3 เจ้าเจ้านายน่าจะโดนดุเยอะสุดแต่ว่าตอนจิ๋วๆแต่ผมจะโดนดุตั้งแต่จิ๋วมาโตเลยเพราะเหมือนซนดื้ออะไรประมาณนี้พี่ใช่แต่ก็สนุกดีครับพี่แบบเหมือนโตมากับเพื่อนแล้วก็คุณแม่ก็เป็นแบบแม่อะไรคนเดียวที่ทุกคนแบบต้องแบบดูแลอะไรประมาณนี้แต่สนุกดีครับมันดีรู้สึกว่าทั้งพี่ทั้งน้องเป็นเพื่อนกันทั้งคู่เลยไม่ได้รู้สึกว่าเป็นพี่หรือเป็นน้องเลยครับใช่เหมือนแบบพอเจ้าหมุดก็อายุแค่2 ปีห่างกับผมพอเจ้านายก็อายุแค่2 ปีก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเขาโตมากหรือเขาเด็กมากอะไรประมาณนี้ใช่ก็รู้สึกว่ามีเพื่อนเป็นทั้งคู่เลยรักกันมากเลยพี่แบบไม่มีใครสนิทมากกว่าเรา3 คนแล้วอะไรประมาณนี้ครับใช่เหมือนพ่อแม่เขาตั้งใจเลี้ยงมาให้เป็นแบบใครทำผิดก็โดน3 คนอะไรประมาณนี้ก็เลยรักกันมากใช่ครับ
น่าจะได้ความรักเกินด้วยซ้ำไม่รู้เท่ากันหรือเปล่าแต่แบบผมรู้สึกว่าผมก็ได้ความรักเยอะมากเลยอะไรประมาณนี้ใช่ไม่ได้ขาดอะไรตอนเด็กๆเป็นคนไม่ค่อยคิดอะไรเท่าไหร่เลยพี่เลยไม่รู้ว่าแบบได้มายังไงแต่ว่ามันก็ซึมซับมาตลอดอะครับซึ่งตอนนี้ profession ของผมและพี่ชายและน้องชายทุกคนก็เป็นศิลปินกันหมดเลยผมรู้สึกว่ามันน่าจะซึมซับมาแบบโดยไม่รู้ตัวอะไรประมาณนี้ใช่แล้วเราเห็นอะไรเราก็น่าจะ adapt มาประมาณนี้ก็เลยเหมือนรู้อยู่แล้วว่ามันน่าจะมาเวนี้แหละแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนักร้องนักแสดงหรืออะไรแบบนี้แต่ก็น่าจะเป็นอินดัสทรีนี้แล้วกันครับใช่ครับอยากเป็นนักกีฬาตอนเด็กๆใช่ครับแต่ว่าแบบประมาณ11-12แล้วแบบเริ่มแข่งกับพวกที่เก่งจริงๆผมก็โอ๊ยไม่น่าได้ ก็เลยพยายามเปลี่ยนว่าแบบหรือเรามาลองอะไรที่เราทำได้หรือถนัดแล้วกันอะไรประมาณนี้ครับใช่ทุกวันนี้ก็ถือว่ายังไม่น่าได้นะพี่มันก็ยังเอฟเฟกต์อยู่แต่ว่าก็พยายามทำงานไปเรื่อยๆพี่แบบมองอะไรดีๆแล้วกันแบบไม่ต้องไปโฟกัสในจุดที่ไม่ดีอะไรประมาณนี้ตอนเด็กๆถามครับแต่หลังๆก็พยายามไม่คุยเพราะว่าผมก็สงสารเขาก็เครียดเหมือนกันผมก็พยายามแบบไม่ต้องไปปรึกษาอะไรมากอะไรประมาณนี้ใช่ส่วนมากคุยกับพี่ชายมากกว่าพี่เจ้านายใช่ครับใช่แต่พ่อแม่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแล้วแบบเหมือนเขาเครียดมาเยอะแล้วพี่ใช่ก็พยายามไม่ได้ไปหนักหัวอะไรเขาแล้วน่าจะ3 ปีที่แล้วพี่เหมือนเรียนจบแล้วกลับมาทำเพลงอันแรกใช่รู้สึกว่าโอ้แบบมันเป็นแบบหาเงินได้ด้วยนี่หว่าอะไรประมาณนี้ก็เลยจริงจังตั้งแต่ประมาณ 2-3 ปีที่แล้วครับตอนนั้นยังไม่ได้ปล่อยเพลงชื่อว่าทะเลครับเหมือนตอนนั้นยังไม่ได้ปล่อยเพลงก็เลยแบบว่างมากเลยพี่แบบไม่มีอะไรเลยแบบไม่รู้ไปฝึกงานที่ไหนดีหรืออะไรแบบนี้ครับแต่ว่าเหมือนโชคดีขอบคุณพระเจ้าที่ปล่อยเพลงแล้วแบบมันก็มีงานเข้ามาอะไรก็เลยเหมือนโชคดีไปว่าทำอันนี้ต่อดีกว่าแต่ตอนแรกก็รู้สึกว่าแบบหรือเราจะไปทำงานแบบที่ไม่ใช่วงการอะไรแบบนี้ครับใช่แต่ว่าโชคดีที่เพลงนั้นมันทำงานพอดีก็เลยได้ทำต่อรู้สึกว่าตัวเองได้อะไรมาง่ายๆไหมมีโอกาสเยอะกว่าคนอื่นแล้วกันพี่แต่ว่าง่ายไหมหรอก็ถือว่าน่าจะได้ง่ายแต่ว่าเมนเทนยากผมว่าใช่แต่การได้น่าจะได้โอกาสมากกว่าคนอื่นเยอะมากเลยใช่พี่ผมก็ยังไม่ได้เฟี้ยวหรือเก่งมากแต่ผมรู้สึกว่าแบบการที่อยู่ในวงการบันเทิงแล้วมันต้องเมนเทนแบบมันเรียกว่าอะไรงานหรือเมนเทนอะไรอยู่ตลอดเวลามันก็ผู้ใหญ่บางคนเขาแบบอายุผมต้องไปแข่งกับหรือว่าไปอยู่ในสนามจริงแล้วพี่มันต้องมีแบบมันมีคนที่แบบเขาเลือกได้เยอะมากเลยทำไมถึงเขาต้องมาเลือกผมอะไรแบบนี้ผมก็เลยรู้สึกว่ามันยากตรงการเมนเทนนี้มากกว่าใช่ครับพี่เมื่อเช้าผมก็เพิ่งคิดไปเองว่าผมโหแบบพี่ๆในวงการบางคนมันทำกันได้ไงวะแบบทำอันนี้ด้วยทำอันนี้ด้วยทำอันนี้ด้วยแล้วทำอันนี้ด้วยแล้วต้องมาดูอันนี้อีกอะไรประมาณนี้ใช่แบบว้าวมากใช่ครับน่าจะพออายุเยอะขึ้นแล้วกันพี่เหมือนเมื่อก่อนมันมีแฟนคลับคุณพ่อด้วยมีแฟนคลับคุณแม่ด้วยแต่พอเหมือนโตมาปุ๊บแล้วเป็นยุคนี้แล้วเราก็ต้องเหมือนหาแฟนคลับหรือฐานตัวเองอะไรประมาณนี้แล้วกันเหมือนแบบมันเรียกว่าอะไรเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนั้นใช่ก็เลยเหมือนแบบพอต้องมาทำเองแล้วก็เลยเข้าใจว่าแบบการสร้างอะไรอย่างหนึ่งนี่มันไม่ได้ง่ายมากอะไรประมาณนี้ครับต้องขอบคุณทุกคนมากผมว่ามันทำให้รู้สึกว่าเราแบบรู้จักตัวเองมากขึ้นแล้วกันพี่แบบว่าเราเป็นคนยังไงชอบอะไรไม่ชอบอะไรประมาณนี้ครับหลายๆอย่างใช่พี่ในการทำงานในวงการนี้แล้วกันเหมือนได้เจอคนหลากหลายแบบด้วยอะไรด้วยครับใช่ยังไม่ได้มองจุดแบบที่สุดท้ายแต่ว่าจุดต่อไปผมอยากลองการแสดงครับพี่ใช่แบบลองไปเรียกว่าอะไรลองไปเรียนบ้างอะไรบ้างใช่ผมไม่รู้จริงๆแบบไม่มีแบ็กกราวด์หรือไม่มีอะไรในด้านการแสดงเลยแต่ว่าอยากลองครับใช่ได้ลองคุยกับเจ้านายบ้างไหมคุยตลอดพี่จนเขาปวดหัวแล้วพี่ เขาใช่เก่งมากเก่งแบบผมแบบโอ้โหทำได้ไงวะเนี่ยใช่ซึ่งเขาไม่ได้เรียนเลยมาก่อนเลยใช่แล้วเหมือนพี่แกผ่านแบบมันเรียกว่าอะไรดีผ่านหลายอารมณ์มาแล้วอะไรแบบใช่ก็เลยน่าจะหยิบมาใช้ได้ง่ายอะไรประมาณนี้จริงๆแล้วอันนี้เป็นเพลงที่1ของ Sony Music Thailand ที่มาเซ็นครับจริงๆแล้วผมกะพี่ๆในค่ายกับผมอยากให้จริงๆเพลงนี้เป็นที่1แต่ว่าด้วยไทม์ไลน์อะไรเลยต้องมาเป็นที่2แต่จริงๆแล้วเพลงนี้เป็น number 1ที่1ใช่ครับคอนเซปต์หรอจริงๆก็เหมือนเนื้อเพลงนะครับอยากให้เธอเป็น number 1ครับก็แบบ
อยากให้ใครก็ได้หรือว่าคนฟังครับเป็น number one ของผมอะไรประมาณนี้รู้สึกว่าสมมติผมเป็น last choice ผมแบบไม่ได้เก่งหรือไม่ได้เป็นที่หนึ่งของเขาตลอดแต่ว่าเธอคือเป็นที่หนึ่งของเราตลอดอะไรประมาณนี้ใช่คือคอนเซปต์ของเพลงค่ายเขาให้แบบโจทย์มาว่าอยากให้เป็น bad boy ที่ไม่ได้ใจร้ายแล้วก็ไม่ได้ดูเหมือนที่คาแรคเตอร์อะไรแบบเนี้ยเราก็ไปเคาะกันต่อให้มันดูน่ารักแล้วก็ฟังง่ายอะไรประมาณนี้ใส่ความเป็นตัวเจ้าขุนไปเยอะไหมน่าจะใส่ด้วยการวิธีร้องแล้วกันครับแล้วก็สไตล์ดนตรีอะไรประมาณนี้ครับใช่นิสัยกับบุคลิกมันน่าจะมาเองอยู่แล้วแหละพี่ผมว่าสมมติเวลาร้องไปแล้วแบบใช้อินเนอร์ของอันเนี้ยมาใช่ครับเนื้อเพลงรักเลยพี่สดใสชิลฟังง่ายเนื้อเพลงไม่ได้ปรับเลยพี่ปรับที่แนวดนตรีมากกว่าครับใช่เหมือนดราฟแรกส่งให้ค่ายแล้วมันน่าจะลึกไปมั้งพี่เหมือนค่ายเขาอาจจะอยากให้มันป๊อปปูล่าใช่ก็เลยเหมือนปรับปึ๊บจนมาลงตัวเป็นอันนี้ครับใช่ที่เป็นผมรู้สึกว่ามันเป็นการผสมผสานที่พอดีที่สุดแล้วกันสำหรับเพลงนี้อารมณ์เพลงเหรอชิลเหมือนผมอะแบบผมรู้สึกว่ามันเป็นคาแรคเตอร์ผมเลยใช่ครับก็เป็นชิลๆแล้วก็ไม่มีอะไรมากครับก็แบบฟังง่ายแฮปปี้พาร์ทดนตรีเหรอใส่อะไรไปบ้างโหทุกอย่างที่มีเลยเอาจริงๆพี่ ใช่แบบแล้วแบบตอนแรกก็ไม่ผ่านก็เลยลองใหม่แล้วก็ไม่ผ่านผ่านแต่ผมยังไม่อินยังไม่ฟิลก็เลยปรับมาอีกก็เลยเป็นอันนี้ใช่เป็นแนวป๊อป R&B ป๊อป R&B แล้วกัน T-pop ใช่ครับพี่ T-pop แนวเจ้าขุน มันยากทุกอย่างเลยพี่แต่ผมมองว่ามันเป็นแบบมันเป็นงานอะพี่ผมก็เลยไม่คิดว่ามันยากเพราะว่าแบบทุกงานมันต้องยากหมดเลย MV สบายมากง่ายมากเหมือนผมไปคุยกับพี่ชื่อพี่อ๋อครับใน Sony Music Thailand ผมก็ส่งเรฟไปว่าอยากได้ประมาณนี้ครับพี่แล้วเขาก็หาผู้กำกับมาที่แบบใกล้ๆอะไรประมาณนี้แล้วก็ถ่ายเลยใช่ไปถ่ายลพบุรีพี่มีส่วนร่วมยังไงก็แค่อยากบอกพี่เขาว่าอยากได้อะไรช่วงนี้ชอบอะไรประมาณนี้ครับธีมใน MV เป็นไม่มีนางเอกครับเป็นแฮนดี้แคมเป็นแบบดิบๆหน่อยใช้คำนี้แล้วกันเป็น MV ที่ดิบๆแบบไม่ได้ High Quality หรือไม่ได้เป็นกองที่ใช้งบเยอะมากใช่ครับพี่อยากให้สื่อสารแบบว่าเธอคือ number one นะครับแบบแม้ว่าเราอาจจะเป็นที่โหลหรืออะไรแต่ว่ายังไงเราก็รักเขาอยู่ดีอะไรประมาณนี้ครับใช่ก็อยากให้ทุกคนแบบไปตีความยังไงก็ได้ไม่ได้เจาะจงอะไรแบบให้ทุกคนไปใช้ความ imagination ได้อะไรประมาณนี้คุณพ่อเหรอให้เขาฟังก่อนครับแต่ว่าเขาก็พยายามไม่ยุ่งอะไรมากก็ปล่อยให้ทุกคนแบบพยายามไปเวของตัวเองอะไรประมาณนี้ครับแต่ก็ให้สปอร์ตแบบใจตลอดครับใช่สปอร์ตแบบสู้ๆอะไรประมาณนี้ครับใช่แต่เขาพยายามไม่ค่อยยุ่งอะไรมากครับแล้วพ่อก็อายุแบบเยอะแล้วพี่ผมก็ไม่อยากแบบมันเรียกว่าอะไรไม่อยากให้เขาทำงานแล้วพี่ใช่เขา55แล้วขอโทษทีครับพ่อแต่แบบผมรู้สึกว่าวัยคุณพ่อเป็นวัยที่ควรจะแบบพักได้แล้วนะใช่ครับพี่แบบแบบอายุ50กว่าแล้วมันเริ่มเป็นผมเด็กอยู่อ่ะผมไม่รู้ผมเลยนึกว่าอาจจะโตมั้งแต่ว่าแบบผมรู้สึกว่ามันเป็นวัยที่ควรจะแบบหาความสุขแบบแลนดิ้งได้แล้วอะไรประมาณนี้ครับใช่ก็เลยไม่อยากให้เขามาต้องยุ่งอะไรเยอะมากเท่าไหร่กับปัญหาฝากด้วยครับซิงเกิล number one ครับผมอยากให้ทุกคนไปฟังกันเยอะๆแล้วก็ฝากซิงเกิลที่ผ่านมาด้วยครับแสนวิเศษเพิ่งปล่อยไปเลยก็อยากให้คนติดตามแล้วก็ไปรอดู EP อัลบั้มครับปลายปี Let's go